โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่นะเมื่อกี้ผมเห็นหัวดำๆเหมือนกับอาคิด้วยนะครับผู้ชมหรือว่ามันจะหมายความว่าเป็นอาคิไม่อ๋อศึกเละตุ่มเป๊ะโอ้my godแล้วก็มีหน้าเดนจิด้วยนะครับผู้ชมสงสัยเดนจิจะได้กลับไปเป็นร่างเดิมก็จะหมายความว่าเดนจิชนะ Falling Devil กันเหรอเนี่ยโอ้ my god ตอนนี้ยังกลับไปที่เดิมนะครับผู้ชมนึกว่าจะกลับไปเพสซิ่งที่อื่นโอ้โหอย่าทำร้ายเดนจิของข้ามันใส่ไส้ของตัวเองล่วงหล่นไปใส่เดนจิกันเหรอเนี่ยคุณคือเชนซอมแมนตามข่าวลือสินะคะฉันจะไม่ฆ่าคนมากไปกว่านี้แล้วเราจึงไม่จำเป็นต้องสู้กันจริงไหมคะผมคิดว่าเดนจิมีโอกาสตายสูงแต่ว่าเดนจิกลับไปร่างเดิมได้ไงเนี่ยที่เหลือก็แค่ทำให้มิตากะอาสาตนนรกทำเรื่องนั้นเสร็จฉันก็จะกลับไปค่ะโอ้ my god เดนจินายจะยอมไม่ได้นะโจรขโมยแอปเปิลไปแล้วทำให้มิตากะอาสาตกนรกค่ะเดนจิก็คงจะยอมไม่ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับผู้ชมเสิร์ฟอาหารให้กับทุกท่านในนรกและให้รับประทานมิตากะอาสาเป็นอาหารจานสุดท้ายมันเป็นงานที่ฉันได้รับการไหว้วานมาค่ะแล้วให้ใครให้งานให้กับไอ้นี่ให้มาฆ่ามิตากะอาสาปีศาจตรงนั้นก็น่าจะเคยมีความเค้นกับปีศาจสงครามมาก่อนนั่นแหละครับผู้ชมก็เลยอยากจะฆ่ามิตากะอาสาไปด้วยกันหรือว่ามันคือยูชิดะกันแน่เพราะว่ายูชิดะเป็นคนที่แบบขอให้มิตากะอาสามันห่างจากเดนจิไงครับผู้ชมแล้วก็แบบไม่ได้บอกเหตุผลด้วยพูดแต่เรื่องไม่รู้เรื่องมาตั้งแต่เมื่อกี้แต่ก็ดีเพราะได้เหตุผลที่จะฆ่าแกแล้วอย่ามายุ่งกับอดีตผู้หญิงที่เกิดจะเป็นแฟนฉันนะโว้ยโอ้แมนเดนจิโอ้แมนสมกับเป็นเดนจิอุ้ยตายว้ารบกวนการทำอาหารของฉันนะคะขอความกรุณาช่วยถอนตัวไปด้วยจะแตะเดนจิแล้วก็ให้เดนจิบินวิวขึ้นไปในโลกกันเหรอเนี่ยแต่ยังไงเดนจิก็มีฮีโร่ออฟเฮลอยู่ในร่างตัวเองนะตกไปซะอ๋อไม่นะโอ้ไม่นะหรือว่านี่ก็จะหมายความว่าทำให้เดนจิเขาจิตตกมาดูกันนะครับผู้ชมโอ้เดี๋ยวไม่ power อ๋อไม่กอดอ๋อ power เมื่อกี้ผมเห็นเขาของ power ไม่ต้องใช้แน่นอนเลยครับผู้ชมผมไม่กล้าลงไปเลยผมไม่กล้าลงไปเลยเพราะว่ามันอาจจะมีฉากที่เมื่อกี้ปังใส่ power ก็ได้โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่นะโอ้ my god ทำไมผมเพิ่งไปดู Attack on Titan Part 2 EP 4ไปนะครับผู้ชมเจ็บปวดทั่วหัวใจแล้วตอนนี้ผมจะต้องมาซ้ำเติมด้วยความเจ็บปวดทั่วหัวใจแบบนี้อีกแล้วเหรอครับผู้ชมความเจ็บปวดทั่วหัวใจที่ยิ่งกว่า AOT อีกนะครับผู้ชมก็คือ Chainsaw Man นี่แหละโอ้ไม่นะเมื่อกี้ผมเห็นหัวดำๆเหมือนกับอาคิด้วยนะครับผู้ชมหรือว่ามันจะหมายความว่าเป็นอาคิไม่สองตัวละครที่ผมเคยเจ็บปวดโลดร้าวทั้งหัวใจเคยไปร้องไห้คนเดียวมันได้กลับมาแล้วทำไมต้องมาซ้ำเติมความเจ็บปวดตัวนั้นด้วยตอนที่อาคิเขาโดนกลายเป็นมนุษย์ปีศาจแล้วตอนที่เดนจิกำลังเปิดประตูท่านผู้ชมคนที่อ่านมังงะเชนโซแมนมาเนี่ยครับผู้ชมก็คงจะรู้แล้วครับผู้ชมว่ามันรู้สึกแย่ขนาดไหนแล้วก็หดหู่ขนาดไหนมันคือฉากที่มันเศร้าที่สุดในบรรดาทั้งหมดของเชนโซแมนเลยครับผู้ชมคือแบบตอนที่ผมได้เห็นอาคิในร่างในร่างหัวกันเดวิลครั้งแรกครับผู้ชมคือแบบผมยอมรับไม่ได้เลยครับผู้ชมนึกว่ามันไม่เป็นจริงนึกว่าผมที่เห็นอยู่มันเป็นฝันนะครับผู้ชมคือแบบมันเหมือนความรู้สึกเหมือนว่าเพื่อนตัวเองที่ตัวเองสนิทสุดๆมากเลยมาตายแล้วก็โดนยึดร่างแล้วก็มาอยู่ที่หน้าประตูของเราคืออย่างนั้นนะครับผู้ชมเราจะไปยอมรับได้ยังไงว่าเพื่อนสนิทของเราเนี่ยจะตายไปอย่างนั้นนะครับผู้ชมแม้แต่ตอนนี้ที่ผมจะลงไปข้างล่างแล้วผมเห็นภาพอาคิโดนปีศาจปืนยึดเข้าร่างนี่ผมยังไม่กล้าเห็นเลยนะครับผู้ชมเห็นทีไรผมเจ็บปวดแล้วก็แบบเลือดออกไปทุกทีเลยนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอปิดก็แล้วกันเชนโซแมนเป็นเรื่องที่มันสามารถสร้างแผลใจให้ผมได้มากที่สุดแล้วล่ะครับผู้ชมผมต้องทำใจก่อนผมต้องข่มหัวตัวเองกับอดีตตอนนั้นให้ได้ก่อนแล้วดูหน้าเดนจิสิครับผู้ชมโอ้ my god โอ้ my god แล้วตอนนี้เดนจิก็มีความรู้สึกเหมือนผมเลยครับผู้ชมเดนจิจะเป็นคนที่แบบรู้สึกแย่รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจยิ่งกว่าผมหลายเท่าเลยนะครับผู้ชมเพราะเดนจิเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆครับผู้ชมไม่ใช่ผมพอเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจก็บินขึ้นไปนะครับผู้ชมฉากนี้โอ้ my god ฉากนี้ยินใจผมสุดเลยผมรับไม่ได้ถึงแม้ว่าตอนนี้หมาป่าสีม่วงของผมกำลังทำหน้ายิ้มอยู่นะครับผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ภายในร่างมนุษย์จริงๆของผมเนี่ยผมไม่น่าเชื่อเลยนะครับผู้ชมว่าท่านอาจารย์จะเอาภาพที่เจ็บปวดที่สุดในเรื่องเนี่ยมาโปะไว้อย่างนี้ในตอนล่าสุดในตอนนี้แต่มันก็รู้สึกดีอยู่บ้างนะครับผู้ชมเพราะว่าเอาการแฟลชแบ็กอันนี้กลับมาจริงๆครับผู้ชมโอ้ my god เดนจิก็แพ้ไปนะครับผู้ชมไม่แฟร์เลยครับผู้ชมมาใช้ประโยชน์จากความเจ็บปวดที่สุดของเดนจิซะได้เอาล่ะตามกลิ่นของมิตากะอาสาไปสาเหตุที่ Falling Devil มันร้ายกาจที่สุดเนี่ยครับผู้ชมก็น่าจะร้ายกาจที่สุดด้านจิตใจนั่นแหละครับผู้ชมแต่ว่าด้านแบบการโจมตีก็ไม่ได้เก่งอะไรเท่ากับ Darkness Devil นะครับผู้ชมโอ้ my god ต้องใช้เวลาทำใจมากเลยครับผู้ชมกว่าจะเห็นตรงนี้ได้ก็ขอโทษนะครับผู้ชมผมคงจะอยู่ในหน้านี้ดันมากเฮ้ยเดี๋ยว no way เดี๋ยว what the what เดี๋ยวก่อนนะผมที่อุตส่าห์อินกับหน้านี้ตั้งนานแล้วเดนจิก็ลงมา
เพราะว่าตัวเองทำใจได้แล้วมันบ่งบอกถึงความมนุษย์ของเดนจิมากเลยครับผู้ชมเดนจินายนี่มีหัวใจหรือเปล่าเนี่ยนาย move on ได้ขนาดนั้น ผมคิดว่า Falling Devil ก็คงจะทำอะไรเดนจิไม่ได้แล้วละมั้งครับผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นไปนอกจากการโจมตีแบบทางกายภาพแต่ว่าความจะบทอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้โผล่มาในเดนจิตอนนี้นะครับผู้ชมก็คือตอนที่เดนจิได้ฆ่าพ่อตัวเองผมที่อุตส่าห์อินตั้งนานแล้วเดนจิก็ทำลายมันไปทั้งหมดฮะอ๋ออย่างนี้นี่เองเดนจิเขาจะใช้เชนซอตัดหัวตัวเองครับผู้ชมเพื่อให้ตัวเองหายคิดถึงความเจ็บปวดตรงนั้นครับผู้ชมโอ้โหเดนจินายเป็นคนที่บ้าครั้งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ You know reference อีกแล้วล่ะครับผู้ชมโอ้โหเดนจินายเป็นอะไรของนายเนี่ยผมคิดว่านี่มันเป็นการกระทำที่บ้าคลั่งที่สุดเท่าที่ผมได้เคยเห็นมาจากเดนจิแล้วนะครับผู้ชมกับศัตรูที่โจมตีทางจิตมันก็ต้องสู้แบบเฉือนสมองไปด้วยอ๋อตอนนี้ผมให้10เต็ม10เลยคอนด็อกฝรั่งเศสอยากกินคอนด็อกฝรั่งเศสฝรั่งเศสโอ้โหตอนนี้สมองเดนจิไปแล้วนะครับผู้ชมเป็นเด็กที่บ้าบอสิ้นดีแต่ความบ้าบอของเดนจิอันนี้ก็สามารถเอาชนะซันตาคลอสไม่ได้นะผู้ที่ได้พลังของดาร์กเนสเดวิลครับผู้ชมอร่อยอ่ะว่าwhat ไม่นะท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเดนจิกิน Falling Devil ไปใน Falling Devil จะหายไปจากประวัติศาสตร์หรือเปล่าเดนจิที่ได้พลังมาจากเชนซอแมนนี่เดียวฉันไม่ใช่คอนด็อกฝรั่งเศสนะคืออันนี้มันยิ่งกว่ามาเคียมาอีกนะครับผู้ชมยิ่งกว่าที่ผมเคยจดจำในฐานะเดนจิไปแล้วนะครับผู้ชมอย่าบอกนะว่าปีศาจล่องหล่นจะมาตายแค่นี้แต่ว่านั่นสินะในฐานะคนทำอาหารก็ควรมีประสบการณ์ถูกกินอยู่สักครั้งโอ้ไม่นะทำไมผู้ปีศาจล่องหล่นมาพูดแบบนี้ก็จะหมายความว่าปีศาจล่องหล่นจะตายแล้วใช่ไหมเลยเนี่ยโอ้มาแสดงว่าโดนกินเข้าไปก็ไม่เป็นไรโอ้โหขอบคุณค่ะที่ให้ฉันได้รับประสบการณ์ที่แสนพิเศษถึงเวลาที่ฉันต้องกลับไปทำอาหารแล้วอาจารย์โอ้โหทำให้ผมนึกถึงในโรบอกเลยนะครับผู้ชมในโรบอกผมก็เคยเกิดปักอันนี้กับเพลเยอร์คนอื่นปิ้วโอ้โหไม่นะเดนจิโอ้แย่แล้วครับผู้ชมไม่เดนจิโนก็คิดอยู่เลยครับผู้ชมว่า 75% เดนจิต้องมาแพ้ฉันเกลียดสิ่งที่น่าเกลียดค่ะแล้วปีศาจโลกก็คว้าออกไปได้นะครับผู้ชมเดนจิก็ค่าสงสารเจ้าอุตส่าห์บ้าคลั่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ยังสู้ปีศาจล่องหล่นไม่ได้โอ้โหเลือดออกมาเต็มรอเดี๋ยวเอ้ยใครเดี๋ยวใครอย่าบอกว่าคือโยชิดะไม่ใช่โยชิดะสิถ้ากูว่าแขนเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นเดวิลฮันเตอร์ใครอะอย่าเพิ่งมาจบตอนนี้ได้โปรดท่านอาจารย์ทัสุกิฟูจิโมโตะบอกด้วยว่าเป็นใครอย่าบอกว่ามันคือคิชิเบะหรือว่าโคเบนิ2คนนี้ที่รอดชีวิตจากพิซซ่าแมนพาร์ท 1ถ้าเขาโผล่มานะผมกรี๊ดเลยนี่คงจะไม่ใช่คิชิเบะหรอกมั้งครับผู้ชมเพราะว่าตัวเล็กอย่างเงี้ยแล้วก็มือก็เล็กๆด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นโคเบนิเพราะโคเบนิก็ถือมีดอยู่ด้วยไงครับผู้ชมยังต้องให้ช่วยสู้ต่อนะเชนซอแมนมือก็ดูท่าจะเป็นผู้ชายนะครับผู้ชมถ้าคนเป็นไอคินี่ผมร้องไห้แต่ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้หรอกครับผู้ชมโอ้ไม่นะแย่แล้วโอ้ยก็ปีศาจต้องโดนไม่อย่าฆ่าต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยนะครับผู้ชมตั้งแต่วันอังคารที่แล้วนะครับผู้ชมผมทำคลิปรัวๆจนแบบผมยังไม่รู้ตัวเลยนะครับผู้ชมว่าวันนี้เป็นวันอังคารไปแล้วแล้วคนนี้มันคือใครได้โปรดช่วยตอบผมด้วยอย่ามายุ่งกับผู้หญิงที่ฉันเกือบจะได้เป็นแฟนนะเว้ยพูดดีๆนี่เดนจิแฟลชแบ็กไอคิกับพาวเวอร์เอาซัสดุ้งไปนิดนึงใช่ผมอาการหนักกว่าคุณอีกมากเลยนะครับผู้ชมไม่กล้าไปดูภาพนั้นเลยแต่ก็สามารถเอาชนะความกลัวได้ถือว่าเก่งมากปอลอไม่ต้องเกือบแล้วนะรอบนี้เอาให้เป็นแฟนให้เลยเดนจิชอบที่เดนจิบอกว่าอย่ามายุ่งกับผู้หญิงที่เกือบจะไม่ได้เป็นแฟนนั่นเราสุดๆเชียร์คู่นี้มากตอนอาคิกับพาวเวอร์ก็ร้องไห้คิดถึงอาคิกับพาวเวอร์รอน็อตหลุดใช่คนอย่างเดนจิเนี่ยน็อตหลุดอยู่แล้วครับผู้ชมใครมาช่วยถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากก็โยชิดะแต่ถ้าพีคไปเลยอาคิแต่มันก็เป็นไปได้อยู่นะครับผู้ชมสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีปีศาจสักตัวนะครับผู้ชมอย่างเช่นปีศาจชุบชีวิตปีศาจอดีตในเชนโซแมนเนี่ยอะไรก็เป็นไปได้นะครับผู้ชมแล้วแต่ว่าเดวิลตัวนั้นมันจะเป็นยังไงซ่อนขนาดนั้นอ่ะมันก็ต้องเป็นคนที่ต้องออกมาพีคอย่างแน่นอนนะครับผู้ชมต้องเป็นคนที่เราต้องรู้จักมาก่อนอย่างแน่นอนครับผู้ชมเจซูเก่งมากครับตอนนี้เดือดมากใช่เดือดสุดๆเลยผมชอบตอนนี้มากเลยโอ้ยร้องไห้ละคิดถึงไฮยาคาวะหมึกยักษ์หมึกปีศาจให้เลือดมนุษย์เลื่อยยนต์หลายคนอาจจะไม่สังเกตนะแต่เจล่วงหล่นพลังฮิลลิ่งสูงมากเลยนะแบบปีศาจตัวอื่นฮิลลิ่งไม่ได้แบบนี้ก็รู้เดนจิมันบ้าแต่นี่มันบ้าเกินไปแล้วใช่นะครับผู้ชมตอนนี้เดนจิคือแบบบ้าคลั่งเต็ม1,000,000%นะครับผู้ชมทำไมมันดูตลกแทนที่จะเครียดโคตรบ้าเจก็เถื่อนใช่ย่อยนะเนี่ยสมชื่อปีศาจบรรพการจริงๆแต่ไปเล่นจิตใจเดนจิแบบนี้มันถึงคนอ่านนะเฮ้ย
จริงนะครับผู้ชมตอนนี้มันทำให้อิโมชันของผมเป็นโรลเลอร์โคสเตอร์เลยชอบปีศาจตัวนี้ไม่ว่าสถานการณ์ตอนไหนก็ยังพูดจาเพราะและที่สำคัญเรื่องนี้มีแต่ไส้อย่างเดียวเลยห้าอย่างอื่นไม่มีหรอตอนหน้าเจเละแน่เดนจิก้าวผ่านเรื่องไอคิกับพาวเวอร์ได้แล้วแต่คนอ่านอย่างเราไม่เคยผ่านไปได้เลยใช่ไม่เคยผ่านไปได้เลยแต่เอาจริงๆนะครับผู้ชมเดนจิก็เหมือนกับพวกเรานั่นแหละก็ยังก้าวผ่านไม่ได้นะครับผู้ชมแค่ใช้วิธีในการก้าวผ่านนะครับผู้ชมแฟลชแบ็กมาคือลอยทั้งเดนจิทั้งคนอ่าน ใช่ครับผู้ชมถ้าเกิดผมอยู่ในเชนซอแมนจริงๆนะครับผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะลอยจนเพดานบนหัวของผมนี่แตกไปเลยแน่นอนนะครับผู้ชมเพราะผมลอยมาตั้ง 1,000 ปีแล้วเห็นพาวเวอร์แล้วนึกถึงเรเซ่ทุกทีเลยเฮ้อแล้วทำไมคนต้องมาเมนชั่นเรเซ่ตอนนี้ด้วยโอ้ไม่ก็ยิ่งขึ้นถึงผมก็ยิ่งเจ็บปวดนะครับผู้ชมเรเซ่ที่โดนมากิมะฆ่าแล้วต่อมาเรเซ่ก็โดนมากิมะล้างสมองนะครับผู้ชมจนจำเดนจิไม่ได้อีกเลยก็คิดนะว่าจะโดนร่วงหล่นส่วนแนวนี้แต่ก็ไม่นึกว่าเดนจิได้จะรับมือง่ายขนาดนี้เหมือนกันคนที่มาให้เลือดเดนจิหรือว่าจะเป็นโคเบนิหรือไม่ก็โยชิดะชอบคูนี่จริงๆว่ายฆ่าก็ไม่ตายกินก็ไม่ตายเจ๊มันปีศาจระดับไหนวันนี้ผมจะไม่กล้ากลับไปที่หน้าอาคิกับพาวเวอร์อีกเลยนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมขอรีบผ่านไปก่อนผมคิดว่าผมเป็น PTSD ของอาคิกับพาวเวอร์แต่ผมคิดว่าผมรักเดนจิขึ้นมาแบบเยอะขึ้นแบบอีก 100% เลยนะครับผู้ชมกับตอนนี้เพราะแบบด้วยความบ้าคลั่งของเดนจิไงก็ไว้มาเจอกันสัปดาห์หน้านะครับผู้ชมมาดูกันว่าคนที่ให้เลือกกับเดนจิเป็นใครนะครับผู้ชมแล้วก็ไม่ได้เห็นอาสาตั้งนานนะครับผู้ชมก็เริ่มคิดถึงอาสาขึ้นมาเหมือนกับเดนจิแล้วแหละครับผู้ชมแต่อาสาผมคิดว่าอาสามันหน้าตาเปลี่ยนไปนะหลังจากที่ท่านอาจารย์อัศกิฟูจิโมโตะคงจะไม่ได้วาดอาสามาตั้งเป็นสัปดาห์โอ้ my god แล้วจะสู้ได้ยังไงเนี่ยครับผู้ชมคือแบบโอ้ my god แย่แล้วครับผู้ชมแต่ก็จริงนะครับผู้ชมตอนที่อาสามันก็กำลังบินอยู่นี่นะคือถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยครับผู้ชมอภิสารตัวมันทำให้อาสาแบบตกลงมาอีกทีแค่นั้นก็สิ้นเรื่องแล้วครับผู้ชมอาสาก็จะตายไปตอนนี้ผมตื่นเต้นแบบ 100% มากกว่าเดิมจากที่แล้วนะครับผู้ชมก็ว่าอยู่นะครับผู้ชมว่าทำไมเชนซอแมนถึงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเป็นเรื่อง the best manga the best anime สำหรับผมนะครับผู้ชมแต่ตอนนี้ AOT ผมก็ยังดูไม่จบเลยนะครับผู้ชมก็ยังไม่รู้ว่าระหว่างเชนซอแมนกับ AOT อันไหนจะดีกว่ากันแซงไปมากกว่ากันนะครับผู้ชมแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มลังเลแล้วครับผู้ชมว่า AOT หรือว่าเชนซอแมนที่มันดีกว่ากันนะครับผู้ชมก็ไม่มาแล้วครับผู้ชมกันผมไปก่อนละครับ